รื่องจริงผ่านจอผลพวงจากภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างสึนามิเมื่อ 26 ธันวาคม ปี 2547 ส่งผลให้เกาะพระทองโดนถล่มจากคลื่นยักษ์เข้าไปเต็มๆบ้านเรือนพังเสียหายเกือบทั้งเกาะหนึ่งในนั้นคือหมู่บ้านปากจกที่โดนคลื่นยักษ์ซัดหายไปทั้งหมู่บ้านภายในเวลาชั่วพริบตาผู้คนล้มตายสูญหายหลายชีวิตส่วนผู้ที่รอดชีวิตจากคลื่นยักษ์ในครั้งนั้นทั้งหน่วยงานได้จัดสรรให้มาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้หลังจากที่เกิดสึนามิเนี่ยก็จะมีทางสโมสรไลออนเนี่ยนะครับเข้ามาดำเนินการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยทางชุมชนเนี่ยหลังจากเกิดสึนามิแล้วเนี่ยก็จะไม่มีบ้านอยู่แล้วก็ทางไลออนก็มาสร้างไว้ให้ป้าจุกคือหนึ่งในคนที่รอดชีวิตจากคลื่นยักษ์สึนามิแต่ก็แลกกับการที่ต้องสูญเสียหลานไปถึง2 คนถิ่นเดิมของป้าจุกนี่เกิดที่ไหนเกิดที่ไหนที่เกาะพระทองเนี่ยนะฮะคืออยู่มาตั้งแต่เกิดเลยอยู่มาตั้งแต่เกิดรุ่นพ่อรุ่นนู้นปู่ย่าตายายนู้นเขาอยู่ที่นี่เขาบอกว่าคนอื่นเนี่ยเขาไปเพราะว่าเขาไม่มีอาชีพจะอยู่แต่ป้าจุกยังอยู่แล้วป้าจุกทำอาชีพอะไรป้าจุกเหรอครับป้าจุกทำอาชีพอะไรทำอะไรเนี่ยขายขนมไปบ้างอะไรไปบ้างรับจ้างก็บ้างเปิดโฮมสเตย์บ้างเวลาฝรั่งเดือนนึงมาครั้งนึงครับแล้วทำไมถึงไม่ขึ้นไปหาอาชีพอะไรทำข้างบนแล้วบ้านจะไปทำอะไรได้อะข้างบนเก๋เลยวะความรู้ก็ไม่มีเอาแล้วอยู่นี่อยู่ยังไงมีแค่นี้แล้วอยู่ได้อะครับอยู่ได้คืออาชีพน่ะไม่มีมันไม่ได้มีอาชีพอะไรเป็นเรื่องเป็นราวที่ได้เงินเยอะแต่ว่าอาหารการกินมันหาไม่ยากออกทะเลไปก็มีแล้วเขาก็แบ่งกันให้กินเล็กหมู่บ้านไลออนที่ถูกสร้างขึ้นมาทดแทนหมู่บ้านปากจกและเพื่อชาวบ้านเกาะพระทองที่ประสบภัยสึนามิเกือบจะกลายเป็นหมู่บ้านร้างเพราะผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่ค่อยๆทยอยย้ายออกไปจนเกือบหมดสิ้นเนื่องจากยังคงหวาดกลัวที่จะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอย่างสึนามิและการคมนาคมที่ไม่ค่อยสะดวกสบายนักน้ำไฟไม่สมบูรณ์ผู้คนส่วนใหญ่จึงหันหลังให้กับบ้านเกิดขึ้นไปประกอบอาชีพบนแผ่นดินใหญ่หมาไล่กัดกวางม้าป้าจุกเคยเห็นไหมเห็นทีนึงเขาจ้างไปล้างถ้วยที่รีสอร์ทหมามันยิงกวางลงน้ำกวางมันลงไปในน้ำไม่ได้ตายนะมันหนีแต่ก็พวกเรารีสอร์ทเนี่ยก็ต้อนหมาให้ขึ้นหันหลักตีถึงให้กวางกันคืนวิ่งเข้าป่าคนที่นี่เขารักกวางคนที่นี่เขาจะไม่ฆ่ากินเขาจะไม่ทำอะไรเพราะอะไรครับมันเป็นสัตว์สงวนนะอุทยานเขาจะมาเอาชาวบ้านยังไม่ให้เพราะว่าพวกเรารักษากันได้มันอยู่กับเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายแล้วเราก็เหมือนมันเป็นคนในครอบครัวนั่นแหละนะใช่เหมือนสัตว์เลี้ยงเรามันก็อยู่ตามธรรมชาติเขาก็ไม่ได้มากวนอะไรเราไม่เขาไม่ได้มากวนคนในหมู่บ้านก็ช่วยกันปกป้องป้าจิระและชาวบ้านที่ไม่ยอมทิ้งบ้านเกิดไปไหนยังคงอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ก็ยังคงยึดอาชีพดั้งเดิมเหมือนแต่ปางก่อนออกเรือหาปลาทำประมงบางส่วนก็เป็นลูกจ้างรีสอร์ทเก็บผักเก็บมะพร้าวขายใช้ชีวิตแบบพอเพียงไม่ต้องดิ้นรนแข่งขันกันเหมือนกับคนที่อยู่บนแผ่นดินใหญ่แค่นี้พวกเขาก็มีความสุขดีแล้วล่ะครับที่เอาไปใส่ในพวกน้ำแข็งใสอะไรเงี้ยครับ
หลังจากที่เราสำรวจหมู่บ้านนี้กันแล้วนะครับก็พบว่าที่นี่ไม่ได้เป็นหมู่บ้านร้างนะครับแต่ด้วยความจำเป็นทางด้านเศรษฐกิจการประกอบอาชีพทำมาหากินทำให้หลาย ๆ ครอบครัวต้องย้ายจากที่นี่ไปส่วนครอบครัวที่ยังอยู่ที่นี่นะครับก็ยังคงดำรงชีพกันอย่างพอเพียงและที่สำคัญพวกเขามีส่วนในการดูแลกวางของที่นี่ด้วยครับ เรื่องจริงผ่านจอ